วันนี้ JN เปิดโลกคลิปแรกเราจะพากันไปที่นิทรรศการ ProPack Asia 2025 ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าและเทคโนโลยีด้านกระบวนการผลิตแปรรูปบรรจุภัณฑ์อันดับหนึ่งของภูมิภาคเอเชียโดยก่อนเข้างานเราจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนในเว็บของ ProPack ก่อนจากนั้นแสดง QR Code ที่บริเวณทางเข้างานได้เลยเขาก็จะปริ้นบัตร Visitor ออกมาให้เราจากนั้นเราก็เอาบัตร Visitor ที่มี QR Code ของเราสแกนเข้างานที่ประตูทางเข้าอีกทีได้เลยครับโดยงานนี้จะจัดอยู่ที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนาฮอลล์ที่98ถึง104ซึ่งจัดขึ้นในวันที่11มิถุนายนถึง14มิถุนายนปี2025ซึ่งคราวนี้อยู่ที่ประเทศไทยโดยงานเนี่ยจะมีทั้งโซนข้างนอกแล้วก็โซนภายในฮอลล์ซึ่งโซนข้างนอกก็จะเป็นบริษัทเล็กๆมาเปิดบูธโชว์สินค้าของตัวเองคล้ายๆพวกสินค้า SMEส่วนภายในฮอลล์ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกบริษัทใหญ่ๆที่เอาเครื่องจักรหรือเครื่องมือของตัวเองมานำเสนอซึ่งก็สามารถเดินดูกันได้ทั้งงานเลยทีเดียวแต่งานค่อนข้างใหญ่ดังนั้นคิดว่าวันเดียวไม่น่าพอถ้าใครมาก็ต้องเตรียมตัวมาให้ดีๆเพราะว่าอาจจะต้องมาหลายวันถ้าต้องการเก็บให้ครบทุกบูธหรือแม้แต่ใครที่อยากมาลากของที่ระลึกกลับไปจากบริษัทต่างๆก็เตรียมขามาดีๆเพราะว่างานนี้ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวแล้วมีบริษัทที่เข้าร่วมหลายร้อยบริษัทเลยหลังจากที่เดินดูรอบๆภายนอกแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปภายในฮอลล์ใหญ่กันซึ่งมีตั้งแต่ฮอลล์ที่98ถึง104ทุกคนก็สามารถเลือกทางเข้าได้เลยว่าจะเข้าที่ประตูไหนสามารถเข้าได้ทุกประตูทุกฮอลล์ได้เลยโดยบริเวณหน้าประตูก็จะมีเหมือน directory ให้เราได้เลือกหรือจะสามารถหยิบโบรชัวร์ที่เป็นแผนที่ภายในงานมาดูก็ได้แล้วเราก็เข้ามาภายในฮอลล์แล้วซึ่งจะเห็นว่ามีบริษัทมากมายละลานตาไปหมดทางที่ดีก็คือควรศึกษามาก่อนว่าเราจะเข้าบูธไหนหรือสนใจเครื่องจักรตัวไหนเป็นพิเศษเราจะได้สามารถเดินได้ทั่วงานและไปถึงเป้าหมายของเราได้เร็วที่สุดโดยหลายบริษัทก็มีการนำเสนอพวก Production Line Sanitary System Quality Control และอื่นๆอีกมากมายเลยอย่างเครื่องที่เราเห็นตอนนี้ก็เป็นเครื่อง blower ที่จะเป่าขวด Preform ให้กลายเป็นรูปร่างของขวดพลาสติกที่เราเห็นกันแล้วก็ไม่ได้มีแค่บริษัทเดียวด้วยมีหลายบริษัทที่ทำคล้ายๆกันก็เอามาโชว์เหมือนกันเลยหรือจะเป็นระบบลายการผลิต Filling Machine เครื่องเติมขวดหรือกระป๋องก็มีให้ครบทั้งลายเลยหรือเราสามารถที่จะดูบริษัทหนึ่งแล้วก็เอาโปรดักต์ของอีกบริษัทหนึ่งมารวมในรายการผลิตของตัวเองก็ได้อย่างเช่นเมื่อกี้เราได้เครื่องบรรจุขวดมาแล้วก็จะมีบริษัทข้างเคียงกันที่ทำเป็นเครื่อง Label Machine หรือติดฉลากข้างขวดซึ่งที่ไปถามมาเครื่องนี้เป็นเครื่องจากจีนผลิตที่จีนแต่สามารถติดฉลากข้างขวดได้มากสุดถึง800ขวดต่อนาทีเลยแล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวของฝั่งเกาหลีบ้างตัวนี้ก็ได้ประมาณ800ขวดต่อนาทีเหมือนกันหรือจะเป็นเครื่องติดฉลากขวดขนาดเล็กก็มีอันนี้ก็จะเป็นบรรจุขวดแต่เป็นเครื่องขนาดเล็กซึ่งสามารถใช้ได้ในรายการผลิตเล็กๆหรือ SME นั่นเองหรือถ้าเป็นโรงงานใหญ่ก็อาจจะเพิ่ม capacity การผลิตด้วยการใช้เครื่องที่ใหญ่ขึ้นเป็นระบบอัตโนมัติและเป็นลายต่อเนื่องกันอาจจะมีหลายหัวในการฟิลหลายหัวในการปิดมากขึ้นและในส่วนนี้ก็คือส่วนของ inspection จะเป็นการตรวจการปิดฝาว่าฝาปิดสนิทไหมด้วยการใช้ camera detection หรือจะเป็นการพิมพ์ลงบนขวดอย่างเช่นพวกวันที่ผลิตหรือวันหมดอายุก็สามารถทำได้มีเครื่องขายอยู่เหมือนกันและนี่ก็เป็นตัวอย่างของการพิมพ์บนฝายาดมส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องที่จำลองการอัดอากาศโดยที่เขาโชว์ก็จะเป็นการจำลองว่าเครื่องอัดอากาศของเขาเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในรายการผลิตอะไรได้บ้างซึ่งที่เห็นก็จะเป็นการบีบอัดขวดพลาสติกอย่างบริษัทนี้ก็เอาเครื่องบรรจุถุงกระสอบมาโชว์กันให้ดูเลยทีเดียว
ในส่วนของ Conveyor Belt หรือสายพานลำเลียงต่างๆก็มีครบซึ่งบริษัทเหล่านี้ก็สามารถ Custom Made สายพานตามที่ลูกค้าต้องการได้และนี่ก็เป็นเทคโนโลยีสายพานแบบใหม่ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆโมโนเรลควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าหรือพวกสายพานส่งของที่เป็นแบบสไปรัลและในส่วนที่เห็นนี้ก็จะเป็นส่วนของพวกถังมิกเซอร์ต่างๆเครื่องบรรจุขวดขนาดเล็กอันนี้ก็จะเป็นเครื่องบรรจุขวดขนาดเล็กเหมือนกันที่จะใช้เป็นระบบกระบอกลมในการบรรจุส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องพิมพ์สามารถพิมพ์ลงบนวัสดุอะไรก็ได้อย่างที่เขาเอามาโชว์ก็จะเป็นการพิมพ์ลงบนแก้วเหมือนแก้วน้ำที่อยู่ในโรงหนังตัวนี้เป็น water spray retort เป็นการฉีดน้ำเพื่อฆ่าเชื้อ product หลังจากที่เราบรรจุภัณฑ์เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์วัดระยะสำหรับการหมุนพวกเกลียวต่างๆตัวนี้จะเป็นเครื่องแยกสินค้าที่มีการดีเฟกต์โดยตัวอย่างที่เขาเอามาโชว์จะเป็นเครื่องแยกถั่วที่มีสีต่างกันVibration sorter เป็นการจัดเรียงโดยใช้ระบบการสั่นหรือบริษัทนิวเมติกที่เราคุ้นหูกันอย่าง SMC ก็มาอยู่ในงานนี้ด้วยเช่นกันก็มีการโชว์พวกระบบนิวเมติกอุปกรณ์ต่างๆที่ SMC ทำโซลินอยด์พิสตันหรือตัวอย่างการจำลองในระบบรายการผลิตและตรงนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ SMC ที่มีการกันน้ำเป็นพิเศษ Parallel Robotic Arm ไว้หยิบของใส่ลงกล่องและหากใครเป็นสายวิศวะที่มีการทำโปรเจกต์บ่อยๆก็คงจะหนีไม่พ้นมิซูมิโดยการนำเสนอในงานนี้จะเป็นการนำเสนอในส่วนของ Mitsumi Economy คือสินค้า Mitsumi ที่มีราคาย่อมเยาลงแล้วก็มีการแนะนำซอฟต์แวร์ใหม่ของ Mitsumi ที่เราสามารถขึ้นรูปเฟรมต่างๆในโปรเจกต์ของเราได้และสามารถโหลดมาใช้ได้ฟรีผ่านเว็บไซต์ Mitsumi ได้เลยแล้วก็ได้ของแถมเป็นไฟฉายมาด้วยตัวนี้เป็นเครื่องปั๊มฝาพลาสติกอันนี้คือตัวอย่างของ Air Compressor ขนาดใหญ่หรือส่วนประกอบอื่นๆภายในรายการผลิตก็มีอย่างเช่นท่อวาล์วหรือปั๊มก็มีหลากหลายเมกเกอร์ทั้งจากจีนญี่ปุ่นเกาหลีและทางฝั่งยุโรปด้วยเช่นกันหรือจะเป็นการรับออกแบบรายการผลิตตามความต้องการของลูกค้าเครื่องลำเลียงแคปซูลเครื่องอบและมีอีกหลายบูธมากๆที่ผมก็ไม่สามารถเดินได้ครบภายในวันเดียวเหมือนกันสำหรับใครที่อยากจะมาก็เผื่อเวลาและวางแผนบูธที่สนใจมาให้ดีๆเพื่อความรวดเร็วในการดูและจะได้ไม่หลงภายในงานด้วยและสำหรับใครที่สนใจผมก็ได้แปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปแล้วสามารถมาตามกันได้นะครับแล้วอยากรู้ว่าผมจะไปไหนอีกก็อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับ